สวัสดีค่ะเปิ้ลนะคะแม่บ้านตุรกีค่ะวันนี้เปิ้ลมากับขนมปังกระเทียมนะคะนุ่มมากๆค่ะฟูเบาแล้วก็ทำง่ายนะคะสูตรนี้นวดไม่ยากค่ะแต่ก่อนจะไปชมวิธีทำนะคะอย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะเดี๋ยวเราไปชมวิธีทำกันเลยนะคะใส่นมลงในอ่างผสมค่ะเกลือน้ำตาลทรายไข่เราจะใช้25 กรัมหรือครึ่งฟองนะคะตีไข่ให้เข้ากันแล้วใส่ลงไป25 กรัมหรือครึ่งฟองค่ะผสมให้เกลือและน้ำตาลทรายละลายดีค่ะยีสต์ค่ะแป้งทำขนมปังค่ะสามารถใช้เครื่องผสมอาหารในการนวดแป้งโดได้นะคะเมื่อแป้งรวมตัวกันเป็นก้อนดีแล้วนะคะใส่เนยค่ะหลังจากใส่เนยไปแล้วนะคะแป้งจะแฉะขึ้นเป็นเรื่องปกตินะคะนวดให้เนยซึมเข้าไปก่อนนะคะแล้วแป้งจะหายแฉะค่ะจากนั้นนะคะเราจะนวดจนขึ้นฟิล์มหรือแป้งรวมตัวกันแล้วก็ยืดหยุ่นดีนะคะตอนนี้นะคะก็นวดจนแป้งเนี่ยล่อนออกจากโถดีแล้วนะคะแป้งติดมือเล็กน้อยแต่ไม่เยอะนะคะมีแฉะบ้างจากนั้นนะคะเราจะรวบแป้งให้เป็นก้อนค่ะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ1 ชั่วโมงนะคะอากาศร้อนอาจจะใช้เวลาไม่ถึง1 ชั่วโมงอากาศเย็นอาจจะใช้เวลามากกว่า1 ชั่วโมงดูให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวใช้ได้ค่ะพักแป้งค่ะตอนนี้ก็พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะเอาออกมาแบ่งนะคะเปิ้ลจะแบ่งเป็น8 ชิ้นนะคะชิ้นละประมาณ40 กรัมนะคะเมื่อแบ่งแป้งครบหมดแล้วนะคะไล่ลมค่ะจากนั้นเราจะคลึงเป็นก้อนกลมนะคะวางพักเอาไว้เราจะคลุมผ้าค่ะพักเอาไว้ประมาณ15 นาทีนะคะให้กลูเตนคลายตัวค่ะตอนนี้พักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเราจะเอามารีดขึ้นรูปเอาด้านสวยไว้ข้างล่างนะคะรีดค่ะประมาณ1 คืบนะคะจากนั้นม้วนค่ะม้วนเบาๆนะคะแล้วเก็บตะเข็บหัวท้ายให้เรียบร้อยครึ่งหัวท้ายเล็กน้อยนะคะจะได้แบบนี้จากนั้นวางเรียงบนถัดอบค่ะจากนั้นนะคะเราจะพักให้แป้งขึ้นเป็นเท่าตัวค่ะระยะเวลาพักแป้งอยู่ที่ประมาณ40 นาทีถึง1 ชั่วโมงนะคะทั้งนี้ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิห้องของแต่ละบ้านด้วยนะคะพักแป้งค่ะระหว่างที่เราพักแป้งนะคะเราจะมาทำในส่วนของเนยกระเทียมค่ะมันมีเนยนิ่มนะคะกระเทียมสับค่ะเกลือเล็กน้อยค่ะพาสเลย์หรือออริกาโนนะคะสามารถใช้พาสเลย์สดก็ได้นะคะจากนั้นนะคะผสมให้ทุกอย่างเข้ากันค่ะเมื่อเราผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะจะตักใส่ถุงบีบค่ะตอนนี้ก็ผักแป้งครบเวลาแล้วนะคะเตาอบวอร์มเอาไว้เรียบร้อยแล้วก่อนนำเข้าอบนะคะเราจะใช้มีดกรีดด้านบนเพื่อที่เราจะบีบเนยกระเทียมลงไปสามารถใช้มีดทำครัวก็ได้นะคะในการกรีดด้านบนเราจะทาไข่เล็กน้อยค่ะบีบเนยกระเทียมลงไปด้านบนนะคะตรงรอยที่เรากรีดเอาไว้นะคะนำขนมปังเข้าเตาอบได้เลยค่ะอบสุกออกมาแล้วนะคะสีสวยน่าทานมากๆเลยจากนั้นนะคะเราจะทาด้านบนทันทีด้วยเนยกระเทียมที่เราละลายเอาไว้นะคะทาให้ทั่วเลยค่ะเราจะรอให้ขนมปังเย็นสนิทเป็นอุณหภูมิห้องก่อนนะคะก่อนที่จะจัดเก็บค่ะวิธีทำก็ไม่ยากเลยใช่ไหมคะยังไงก็อย่าลืมกดติดตามนะคะจะได้ไม่พลาดวิดีโอใหม่ๆค่ะแล้วพบกันใหม่ในวิดีโอหน้านะคะลากันไปก่อนสวัสดีค่ะ